เมื่อวานเราได้มีโอกาสเข้าร่วมงานที่มีชื่อว่า Ways of Seeing เสพสินอินความหมายและได้เข้าร่วมการประกวดแฟนอาร์ตในหัวข้อมองศิลปินเป็นศิลปะก่อนจะเข้าร่วมงานกันนะคะเราก็ต้องลงทะเบียนที่จุดหน้างานกันงานนี้นะคะจัดที่ B2S Think Space Central พระราม 9 สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนล่วงหน้าจะได้ที่ขั้นหนังสือนะคะพร้อมโปสการ์ดภายในงานนะคะจะมีบูธของบ้าน RM Thailand และ RM Lounge เราก็ยังสามารถหยิบแท็กตัดได้ฟรีเราหยิบมาอันนึงค่ะแล้วก็ร่วมเขียนคำอวยพรให้คุณคิมนำจุนกันนะคะตอนนี้บ้านทั้งสองก็มีโปรเจกต์ร่วมทำบุญอยู่นะคะโซนต่อไปค่ะจะเป็นผลงานทุกชิ้นที่ส่งเข้าร่วมการประกวดทั้งของแฟนอาร์ตและเรียนฟาร์มเลยค่ะนี่เนี่ยแล้วก็มาถ่ายกับผลงานตัวเองสักหน่อยนะแล้วก็ก่อนการประกาศผลรางวัลนะคะ ก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายเลยค่ะวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้ถ้าเที่ยวเนี่ยจะถ่ายบรรยากาศมาฝากอีกนะถ้าชอบก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ